สวัสดีเช้า 25 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เช้านี้ก็อากาศสดใส มีแสงแดดแล้วนะคะ ท่านใดสะดวกนะคะ ก็เชิญได้นะคะที่บ้านหมอไทย วิสาหกิจชุมชนหมอพื้นบ้าน ตำบลห้วยปริก อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เราฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม ด้วยการนวดวิเคราะห์โรค แก้อาการ การอบตัว การใช้สมุนไพรตำรับในการฟื้นฟูสุขภาพหลังการนวด และก็จัดกระดูกร่วมด้วยนะคะ เป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวมที่ได้ผลเร็วใน 1 สัปดาห์ ขอบคุณค่ะ